สวัสดีครับเพื่อนผู้รักในการปลูกบัวสำหรับคลิปตอนนี้ผมจะมาชวนแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการกำจัดสลายในอ่างบัวกันครับสลายในอ่างบัวถือเป็นปัญหาที่น่าเบื่อหน่ายมากสำหรับคนปลูกบัวซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้อ่างบัวหมดความสวยงามสลายหลายชนิดยังทำให้ใบอ่อนและดอกอ่อนของบัวฝ่อหรือไม่สามารถขี้บานได้ด้วยนะครับก่อนอื่นผมขอแบ่งสลายออกเป็น3กลุ่มเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนกลุ่มแรกเป็นสลายเซลล์เดียวมีทั้งสีเขียวสีน้ำเงินแกนเขียวและสีน้ำตาลสลายพวกนี้ล่องลอยในน้ำอย่างอิสระมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่เราสามารถรับรู้ได้ว่าน้ำในอ่างนั้นขุ่นและสีของความขุ่นจะเป็นตัวบอกชนิดของสลายสลายประเภทที่2เป็นพวกยึดติดพวกที่จะเกาะติดกับต้นบัวและขอบอ่างมีทั้งพวกที่เป็นเมือกหรือเป็นเส้นยาวซึ่งบางทีถ้าการยึดติดไม่ดีพอพวกนี้จะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำได้ในช่วงที่น้ำในอ่างมีอุณหภูมิที่สูงสลายพวกสุดท้ายก็คือพวกที่ลอยอยู่บนผิวน้ำซึ่งโดยมากจะเป็นแบบเซลล์เดียวสำหรับการกำจัดสลายนั้นหากมีไม่มากเราอาจจะขัดเก็บทิ้งหรือถ้าเป็นสลายเซลล์เดียวการถ่ายเปลี่ยนน้ำจะสามารถลดปริมาณสลายลงได้แต่หากมีมากอาจใช้สารเคมีเข้าช่วยเช่นด่างทับทิมโดยนำด่างทับทิมมาละลายในน้ำให้เข้มข้นมากๆจากนั้นค่อยๆนำไปผสมกับน้ำในอ่างจนน้ำเปลี่ยนเป็นสีชมพูทิ้งไว้7วันจึงถ่ายน้ำออกซึ่งข้อควรระวังก็คือถ้าเลี้ยงปลาในอ่างต้องย้ายปลาออกไปก่อนเพราะด่างทับทิมจะดึงออกซิเจนมาใช้ในการทำปฏิกิริยาปริมาณออกซิเจนในน้ำจะลดลงทำให้ปลาตายหรืออาจใช้สารเคมีตัวอื่นเช่นจุลสี โดยเราสามารถหาสารเคมีพวกนี้ได้จากร้านจำหน่ายปลาสวยงามทั่วไปซึ่งมีหลายชนิดที่สามารถใช้ได้กับอ่างปลาด้วยแต่จากประสบการณ์ตรงของผมนะครับสารเคมีกำจัดสลายพวกนี้เมื่อใช้ในระยะแรกจะเห็นผลที่ชัดเจนก็จริงแต่เมื่อผ่านไปสักเดือน2 เดือนการเจริญเติบโตของบัวจะเริ่มมีปัญหาใบเน่าใบเกิดโรคใบหงิกไม่ให้ดอกหรืออาจถึงกับตายไปเลยโดยเฉพาะกลุ่มบัวยักษ์ออสเตรเลียและบัวผันจะไว้กับสารเคมีพวกนี้มากซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องชั่งน้ำหนักดูกันนะครับว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่คุ้มค่ากับความเสี่ยงต่อบัวของเราหรือไม่ถ้าหากท่านไม่ต้องการใช้สารเคมีที่มีความเสี่ยงจะเป็นอันตรายต่อบัวผมก็มีคำแนะนำในการลดปริมาณสาหร่ายโดยวิธีธรรมชาติมาฝากนะครับวิธีแรกก็คือการเลี้ยงสัตว์น้ำที่กินสาหร่ายเป็นอาหารซึ่งก็มีหลายชนิดทั้งหอยทั้งปลาและกุ้งแต่ที่ผมจะแนะนำจากประสบการณ์ที่เคยเลี้ยงมาปลาน้ำผึ้งเป็นสัตว์ที่กินสาหร่ายประเภทยึดติดเก่งที่สุดแต่ปลาชนิดนี้ไม่ชอบน้ำร้อนแต่บัวชอบแดดฉะนั้นปลาน้ำผึ้งเลี้ยงได้ในอ่างบัวขนาดใหญ่ตั้งแต่1 เมตรขึ้นไปเท่านั้นถ้าเล็กกว่านี้น้ำจะร้อนจนปลาอยู่ไม่ได้และข้อเสียของปลาน้ำผึ้งก็คือมันเป็นปลาที่จะกวนดินปลูกบัวจนน้ำขุ่นแต่ก็แก้ไขปัญหาได้ไม่ยากโดยการโรยทรายหนาๆปิดหน้าดินเอาไว้ปลาชนิดที่2ที่จะแนะนำก็คือปลาสอดปลาสอดแบ่งเป็น2 กลุ่มนะครับคือกลุ่มชนิดที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์เช่นสอดดำสอดขาวสอดบอลลูนพวกนี้กินสาหร่ายด้วยเช่นกันส่วนปลาสอดอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกตัวสีส้มๆแดงๆทั้งหลายพวกนี้กินแต่สัตว์น้ำเท่านั้นไม่กินสาหร่ายข้อดีของปลาสอดก็คือเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ได้เองทนต่อน้ำร้อนในอ่างบัวแต่พวกนี้เลือกกินสาหร่ายเป็นบางชนิดเท่านั้นและปกติปลาสอดจะไม่ค่อยยอมกินสาหร่ายการจะให้ปลาสอดช่วยกินสาหร่ายนั้นเราต้องเลี้ยงแบบอดๆอยากๆนิดนึงนะครับอาจจะให้อาหารน้อยๆหรือให้วันเว้นวันก็ได้เขาก็จะกินสาหร่ายเองแต่ถ้าเกิดว่าเขาอิ่มเนี่ยเขาจะไม่กินสาหร่ายเลยชนิดที่3ก็คือปลาโรซี่บาร์บซึ่งสามารถขยายพันธุ์ได้เองในอ่างบัวทนน้ำร้อนที่อ่างขนาดตั้งแต่80 เมตรขึ้นไปข้อเสียของปลาบาร์บก็คือชอบกินใบบัวที่อ่อนมากจึงไม่เหมาะสมกับอ่างบัวผันและบัวยักษ์ออสเตรเลียแต่หากเป็นบัวที่ต้นใหญ่มากแล้วนะครับใบอ่อนก็จะแข็งจนปลาบาร์บกินไม่ได้ชนิดที่3ที่จะแนะนำก็คือกุ้งฝอยแต่กุ้งฝอยก็เลือกกินสาหร่ายบางชนิดเหมือนกันและไม่ทนน้ำร้อนจึงเลี้ยงได้ในอ่าง1 เมตรขึ้นไปเท่านั้นและชนิดสุดท้ายที่จะแนะนำก็คือไลนางฟ้าในกรณีที่น้ำขุ่นเขียวจากสาหร่ายเซลล์เดียวไลนางฟ้าจะช่วยกินสาหร่ายเซลล์เดียวได้เป็นอย่างดีและยังสามารถนำไลนางฟ้าไปเป็นอาหารของปลาได้ด้วยซึ่งเราสามารถสั่งไข่ไลนางฟ้าได้จากอินเทอร์เน็ตมาฟักเลี้ยงได้เองนะครับแต่อ่างที่ใส่ไลนางฟ้าจะต้องย้ายปลาออกไปก่อนนะครับไม่เช่นนั้นปลาจะกินไลนางฟ้าเสียหมดส่วนสัตว์ชนิดอื่นๆผมว่ามันไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่นะครับ
หอยหมวกทหารก็ราคาแพงขยายพันธุ์ก็ไม่ได้ไม่ทนต่อน้ำร้อนอีกนะครับปลาอื่นก็ไม่ค่อยทนน้ำร้อนเท่าไหร่สำหรับสาหร่ายเซลล์ที่ลอยบนผิวน้ำการกำจัดนั้นทำได้โดยการเติมน้ำล้นอ่างนะครับให้สาหร่ายไหลล้นออกไปจากอ่างและสามารถช่วยให้สาหร่ายไหลออกเร็วขึ้นโดยใช้นิ้วมือนะครับลูบกับก้อนสบู่เล็กน้อยแล้วนำนิ้วมือไปสัมผัสบนผิวน้ำในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศที่น้ำระบายออกนอกจากการกำจัดสลายโดยตรงแล้วนะครับการควบคุมสภาพแวดล้อมไม่ให้เกิดสลายบุมขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าการมาแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุโดยปัจจัยที่ทำให้สลายบุมขึ้นมาก็คือธาตุอาหารและแสงแดดถ้าน้ำมีปริมาณไนโตรเจนละลายอยู่มากสลายก็จะบูมซึ่งแหล่งสำคัญของไนโตรเจนก็คือปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหลายนั่นเองที่ไม่ควรใส่มากเกินไปและการใส่ปุ๋ยควรใส่ลงไปในดินลึกๆและปิดนาดินทุกครั้งที่ยัดปุ๋ยลงไปป้องกันไม่ให้ปุ๋ยละลายน้ำโดยตรงซึ่งเราสามารถสังเกตได้เมื่อมีไนโตรเจนละลายอยู่น้ำมากเกินไปก็จะเกิดน้ำเขียวขึ้นซึ่งเราอาจลดปริมาณไนโตรเจนด้วยการระบายน้ำออกจากอ่างบ่อยๆอีกปัจจัยที่เพิ่มปริมาณไนโตรเจนในน้ำก็คือการเลี้ยงปลาในอ่างมากเกินไปขี้ปลาจะทำให้เกิดไนโตรเจนขึ้นจึงควรเลี้ยงปลาแต่พอดีหรือถ้าชอบปลามากๆก็หมั่นใช้การลักน้ำดูดขี้ปลาที่ก้นอ่างออกบ่อยๆนะครับอีกปัจจัยสำคัญที่มีผลให้สลายบูมก็คือแสงแดดถ้าอ่างได้รับแสงแดดมากเท่าไหร่สลายก็จะบูมมากขึ้นเท่านั้นปัญหาก็คือบัวก็เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดมากเช่นกันแต่ก็ไม่ทุกชนิดนะครับบัวบางชนิดยังให้ดอกดีเมื่อลดแสงแดดเหลือวันละ 3-4 ชั่วโมงซึ่งจะทำให้สามารถลดปริมาณสลายลงและน้ำใสขึ้นด้วยนะครับแต่ถ้าบัวที่ปลูกต้องการแสงแดดมากจริงๆก็อาจปิดหน้าน้ำให้แสงแดดส่องถึงใต้น้ำโดยอาจเลี้ยงแหนปิดผิวน้ำเอาไว้ซึ่งมันช่วยลดการเกิดสลายได้จริงๆนะครับแต่ผมว่าการกำจัดแหนก็ยุ่งยากพอๆกับการกำจัดสลายเลยทีเดียวแต่ถ้าเป็นดอกจอกการกำจัดออกก็จะง่ายกว่าแหนส่วนที่ผมใช้และได้ผลจริงๆก็คือการลอยโฟมปิดหน้าน้ำซึ่งกำจัดออกง่ายและนอกจากทำให้สลายตายแล้วโฟมยังเป็นฉนวนกันความร้อนช่วยป้องกันไม่ให้น้ำมีอุณหภูมิสูงมากเกินไปอีกด้วยนะครับแต่ทั้งนี้เมื่อบัวเจริญเติบโตเต็มที่มีใบแผ่ปิดหน้าน้ำจนหมดแล้วสลายก็จะหายไปเองตามธรรมชาติสลายจะบูมเฉพาะช่วงที่บัวพักตัวหรือทิ้งใบเท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าล่ะครับมีวิธีการกำจัดสลายจริงๆยังไงบ้างคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ